เราเพิ่งโดนวงการซิมตกมาแต่เฮ้ยนั่นพวงเคสเลยเหรอมีใครป้ายอย่างไรคุณพอตตี้ปะเนี่ยมาถอยมาก่อนสักนิดหมายถึงอย่าเพิ่งรีบมามุงน่ะมันมีเรื่องของการวางแผนพลาดไปหลายจุดอย่างเรื่องของการอยากลงแข่งแล้วทางค่ายเขาก็ไปย้ายเกมแล้วเราเองก็ที่ไม่มีเวลามาซ้อมสักทีนะนั่นก็มาถึงจุดนี้จุดที่ทำให้เราคิดว่าจะทำยังไงให้ไอ้จอยพวงมาลัยเนี่ยมันกลายเป็นคอนเทนต์ได้ยินดีต้อนรับสู่ตอนแรกของการพยายามเป็นนักแข่งซิมเราชื่อพอตตี้และนี่ก็จะมีตอนต่อก็ได้ถ้าเกิดเราวางแผนดีๆถ้าถามว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงมันก็เริ่มมาจากรีวิว Need for Speed ของเราเนี่ยแหละพอมาถึง Pro Street เนี่ยคือคนดูมันก็ยังมีแต่ว่ากราฟมันลดลงแปลว่าอาจจะหากินกับซีรีส์นี้ได้ไม่นานก็เลยย้ายไปกริดดูหนักกว่าเดิมอีกแต่เพราะว่าเราเชื่อว่าเกมรถแข่งเนี่ยมันสามารถอยู่กับช่องได้เราก็เลยมองภาพกว้างขึ้นไปอีกแล้วไปดูว่าคนไทยเขาไปดูอะไรกันอยู่ตอนนี้ก็มาตกที่วงการซิมนี่แหละมีทั้งตลาดมีทั้งคอมมูนิตี้ที่พร้อมแล้วเราก็ไปเจอกับ e-motorsport ตอนที่เจอแบบครั้งแรกก็คือว้าวเลยนะเพราะว่าระบบมันดูพร้อมมากแล้วเราก็เลยตัดสินใจตรงนั้นเลยว่าโอเคทิศทางของซิมนี่แหละคือที่เราจะไปต่อเริ่มจากเก็บเงินหาเกมซิมที่เล่นกับจอยได้ก่อนก็เป็น Automobilista 2 เพราะว่าไปอ่านเจอมาว่าเขาเอาเอนจินจาก Need for Speed Shift เนี่ยไปต่อยอดเป็นเกมที่ผ่านมือมาแล้วคิดว่าน่าจะคุมได้ตอนนั้นก็ลดราคาพอดีก็ซื้อมาเลยไม่ได้เข้ามือสักนิดคือเราไม่ได้คำนวณไงว่าฟิสิกส์มันจะต่างกันเยอะขนาดไหนสุดท้ายก็เลยต้องไปนั่งเปิดไกด์อ่านดูว่าวิธีไหนจะทำให้มันเล่นได้และเข้าใจได้ง่ายที่สุดก็พบว่าไปเริ่มจากรถรุ่นเล็กก่อนไหมพวก Ginetta อะไรพวกนี้ก็โอเคมันก็พัฒนามาได้ระดับหนึ่งพอเข้าใจระบบรวมๆได้จนมาถึงจุดที่เก็บเงินพอก็ไปซื้อไอ้เซตนี้ Moza R5 ตัวเริ่มต้นเลยแต่ว่าไม่ใช่มือหนึ่งนะคือตอนนั้นมีคนลงวางขายที่ Marketplace แล้วก็เราอยู่ใกล้ๆพอดีก็เลยเข้าไปซื้อทันทีแบบว่าตัดหน้าใครสักคนไปด้วยก็ถ้าใครจำเหตุการณ์ได้ก็ขอโทษตรงนี้นะครับผมก็ได้ครบถึง Half Cockpit เอากลับบ้านเซตอัพลงไดเวอร์เล่นได้เลยแล้วก็พบว่าไอ้โครงเนี่ยคือถอดไปแล้วแหละแต่ว่าตอนนั้นก็คือมันสั่นมากแต่ก็ถือว่าไม่เป็นไรเราทำความรู้จักกับพวงมาลัยพวงแรกก่อนพวงมาลัย ES จับแรกๆมันก็รู้สึกดีนะเพราะว่ามันมีความคล้ายกับพวงมาลัยรถคันที่เราขับประจำอยู่แล้วในวันเรื่องของเส้นผ่าศูนย์กลางเล่นไปสักพักมันก็รู้สึกได้แล้วแหละว่าวงแขนมันแคบหมุนเยอะๆจะสอกตัวเองเข้าให้แต่ว่าก็ต้องทนไปก่อนสักนิดนึงคือยังเพิ่งซื้อมาไงได้สักเดือนหนึ่งแหละมั้งเพราะตั้งแต่รู้ตัวก็คือค้นหาแล้วว่าจะไปต่อพวงมาลัยไหนดีตอนนั้นก็มีความรู้สึกอยากแวบๆไปซิมเมจิกอยู่บ้างแต่ดูแล้วของเสริมถ้าจะเยอะถ้าไม่ใช้อุปกรณ์ทั้งหมดของเขาเองด้วยงบด้วยของที่ซื้อมาแล้วเนี่ยก็คิดว่าพวง KS เนี่ยแหละจบประเด็นคือมันมีจังหวะหนึ่งที่เหมาะเจาะกันมากคือตอนแรกเนี่ยเราไปเจอที่ร้านค้าออนไลน์มันก็ลดไปถึง 6,000 ถึง 7,000 ได้แล้วก็ถ้าอยู่ในช่วงนั้นก็คิดแล้วแหละว่ามือจับต้องได้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยมันก็แบบสัญญาณจากพระเจ้าคือถูกไหมไม่บอกนะว่าเจ้าไหนแต่มันก็ถูกมาในระดับที่ครอบคลุมราคาตอนที่พวงมาลัยมันลดไปเยอะได้และไม่เกินเดือนหลังจากนั้นราคามันก็ลงไปที่ 7,000 อีกห้ามใจไม่ได้เลยฉะนั้นการลงทุนกับซิมเรซิ่งของเราเนี่ยก็อยู่ในระดับงบน้อย beginner อยู่นะครับ รวมถึงเกม Assetto Corsa ด้วยคือเขามาลดราคาทั้งแผงพอดีเท่ากับว่าได้ลงสนามไปฝึกซ้อมแล้วมาสู่กำแพงที่ยากที่สุดสำหรับเรานั่นก็คือการสอบใบอนุญาตต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคือว่าตัว e-motorsport เนี่ยเขาตั้งรายการไว้กับ2เกมคือ Assetto Corsa กับตัว Competizione แล้วกับเราที่มีพื้นฐานมาจากเกมแบบอาร์เคดหรือว่าอย่างมากคือซิมเคดเนี่ยความชอบมันก็จะไปอยู่กับรถ GT ก่อนทำให้เราคิดว่า Competizione แหละคือตัวที่เหมาะสมที่จะลงเวลาไปกับมันทว่าเราก็มีปัญหาอย่างหนึ่งที่เราชอบมองข้ามก็คือเรื่องของความยากง่ายเป็นซิมูเลชันไม่พอเราไปขับ Porsche ด้วยเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันเป็นรถที่ขับยากที่สุดในเกมโอ้ยแล้วนี่ก็ดื้อเพราะว่าชอบรถอีกทำให้ขับวนไปอีกตั้งหลายรอบกว่าจะได้เวลาตามเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้แต่นั้นไม่พอเขาอยากได้5รอบเราที่พยายามขับไม่ให้ตกสนามไม่ให้วนไม่ให้อะไรทั้งหลายจนได้เวลาเนี่ยก็จิกพวงมาลัยไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ละแล้วที่เล่ามาก็คือแค่ฝั่งของการเล่นซิมนะในชีวิตจริงเนี่ยเราก็รับงานอยู่ด้วยและล่าสุดก็เป็นงานตัดต่อซีรีส์และความเป็นซีรีส์มันก็กินเวลาค่อนข้างนานที่หายไปจากช่องเนี่ยก็ด้วยเหตุผลนี้เหมือนกันนะครับกับเรื่องซ้อมก็เลยไม่ต้องพูดถึงนะครับทำให้เวลามันก็ผ่านมาเป็นหลายเดือนอยู่
จนมาเห็นว่า eMotorsport ประกาศว่าเขาจะย้ายไปเกม Evo ก็คือ Assetto Corsa ภาคใหม่ที่ตอนนั้นเราไม่ได้ซื้อด้วยความที่หลายๆรีวิวเนี่ยบอกว่าเกมมันยังไม่นิ่งนั่นก็พาพวกเรากลับมายังปัจจุบันที่กำลังนั่งคิดว่าจะทำให้เป็นคอนเทนต์อะไรดีและเกิดขึ้นเป็นวิดีโอนี้ยืนพื้นก่อนแล้วกันว่าจะเป็นการจดบันทึกว่าเราไปถึงไหนแล้วกับเกมซิมฉะนั้นเรามือใหม่ยินดีต้อนรับครับอนาคตคิดว่าจะไปเรื่องของการไม่มีพวงมาลัยหรือว่าเรื่องที่เรา beginner เขามักจะเป็นห่วงกันไม่อยากให้ไปคาดหวังกับการมีเทคนิคหรือว่าทริคอะไรมากมานำเสนอเพราะว่าตัวเองยังเอาตัวไม่รอดส่วนเกมอื่นๆแนวแข่งรถก็พยายามหามารีวิวอยู่เห็นว่ามีคนคอมเมนต์อยากให้ดู The Run บ้างหรือว่าอยากให้ไปเล่น Underground 2 สักทีแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยก็อยากเขียนเกี่ยวกับ Burnout Paradise ด้วยคิดว่าจะให้เป็นเรื่องของจังหวะในอนาคตแหละเพราะว่าเราก็เขียนสลับกับพวกเกมยิงเกมอื่นๆแล้วก็ Internet Culture ไปด้วยกันก็อะไรที่ request มาคิดว่าได้ดูแหละแต่เป็นตอนไหนเนี่ยต้องไปลุ้นกันเองก็มีเท่านี้แหละกับบันทึก Sim Racing ของเราไว้เจอกันวิดีโอหน้าบ๊ายบาย